สหกรณ์จังหวัดอุทัยธานีค่ะได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจดูความคืบหน้ารวมทั้งเสียงตอบรับเกี่ยวกับเรื่องของถนนยางพาราภายใต้โครงการส่งเสริมการใช้ยางพาราของหน่วยงานภาครัฐจังหวัดอุทัยธานีค่ะนายนุภาส สันตยานนท์เกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุทัยธานีพร้อมด้วยพันเอกอติพรจันบางรองผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตลอดจนผู้แทนโยธาธิการและผังเมืองค่ะลงพื้นที่ตรวจดูความคืบหน้าและเสียงตอบรับเกี่ยวกับถนนยางพาราภายใต้โครงการส่งเสริมการใช้ยางพาราของหน่วยงานภาครัฐจังหวัดอุทัยธานีที่ได้มีการดำเนินการนะคะรวมแล้ว7เส้นทางด้วยกันระยะทางประมาณ17กิโลเมตรค่ะและจะใช้น้ำยางสดจำนวน357ตันทั้งนี้มติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้นให้ทุกหน่วยงานที่จะดำเนินงานในปี 2562 มีการใช้ผลิตภัณฑ์วัสดุจากยางพาราเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถนนยางบล็อกยางปูพื้นทั้งในงบประมาณปกติงบเหลือจ่ายและงบสะสมเพื่อให้หน่วยงานที่มีแผนงานดำเนินการพิจารณาใช้ผลิตภัณฑ์ยางในรูปแบบต่างๆทั้งทางเท้ายางปูพื้นอาคารสนามฟุตซอลโดยในปี 2561 นี้นะคะจังหวัดอุทัยธานีเองมี3หน่วยงานค่ะที่ดำเนินการทำถนนจากยางพาราในรูปแบบต่างๆนั่นก็คือในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่ 15 รวมไปถึงชลประทานทับเสลานะคะรวมระยะทางทั้งสิ้น30กิโลเมตรด้วยกันค่ะตลอดจนสระเก็บน้ำปูยางพารา2ลูกความจุรวม 7,700 ลูกบาศก์เมตรทั้งนี้ค่ะผลของการตอบรับจากผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่นั้นเห็นว่าได้ผลดีในเรื่องของการลดฝุ่นละอองผิวถนนเรียบสามารถสัญจรได้สะดวกพร้อมกันนี้นะคะก็มีการเสนอแนะค่ะว่าควรที่จะทำเพิ่มขึ้นอีกหลายๆพื้นที่ค่ะครับซึ่งก็เป็นมีหน่วยไหนมีรถเข้ามาทำเนี่ยเราลองดูอย่างนี้มันก็เป็นไปได้แต่อย่างนั้นมันก็มันเห็นว่าเงินมันหมุนอยู่ในนี้นะเป็น